MedVentures Incubation program is one of the most comprehensive programs in Thailand. There are many amazing research projects that unfortunately don't leave the lab. So the MedVentures program's goal is to help take those inventions, turn them into innovations, and then launch startups out of them. We focus on academic entrepreneurs and early-stage medical technology startups. ก็เป็นโครงการสั้นๆประมาณ4 เดือนแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือเราได้วิทยากรชั้นนำระดับที่เป็นชั้นนำในประเทศนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Business จาก Sasin Group of Business นะครับเรื่องของ Regulation จากไทย FDA หรือ อย.ไทยนะครับเรื่องของการขึ้นทะเบียน US FDA เราก็ได้ภาคเอกชนมาเป็นวิทยากรนอกจากนั้นตัวผมเองกับทีมจากอาจารย์คณะวิศวะจุฬาซึ่งมีประสบการณ์ในการพัฒนา Clinical Trial เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆก็จะมาร่วมด้วยหลายๆโค้ชหลายๆท่านที่มาเป็นวิทยากรก็จริงๆเราก็เป็นคนที่เคยซัพพอร์ตผมมาในอดีตนะครับแล้วเราก็เจอว่าโหแต่ละท่านเนี่ยเขาก็เป็นเอ็กซ์เพรสเลยทางด้านที่เชิญเข้ามาครับผมก็พยายามที่จะทำโปรแกรมนี้ให้เกิดเป็นเหมือน one stop shopping ละกันของการผลักดัน innovation ของงานวิจัยจากรั้วมหาวิทยาลัยจากในห้องแลบออกไปสู่อุตสาหกรรมให้ใช้งานได้จริงMost prospective MedTech entrepreneurs are cutting-edge experts in their field, and they got that way due to laser focus on their subject. But this means that a lot of times they don't have the time or the opportunity to learn about the entrepreneurial side of building a venture. So for people who want to build a MedTech venture, the skills that we teach in this program are absolutely critical and essential. สิ่งที่จะได้ก็คือ1นะครับได้ความรู้ในเรื่องของการดีไซน์เครื่องมือแพทย์นะครับได้ความรู้ในเรื่องของการจัดการคุณภาพของเครื่องมือแพทย์แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงของเครื่องมือแพทย์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ที่ผลิตโดยองค์กรเราเองหรือออกแบบโดยองค์กรเราเองเนี่ยมันมีความปลอดภัยสามารถผ่านตามมาตรฐานที่บังคับได้และวางขายในประเทศต่างๆได้โดยที่ได้รับการอนุมัติจากอย.ในแต่ละประเทศจะทำยังไงเราถึงจะขึ้นทะเบียนกับอย.อเมริกาได้อย่างที่1อันที่2คือมีความเข้าใจเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนและ process การทำงานของอเมริกามากขึ้นอันที่3คือคุณสามารถใช้ระบบ search ข้อมูล search engine ของ US FDA ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะอันที่4คุณสามารถ classify ความเสี่ยงของ device ของคุณได้ทำความเข้าใจแล้วก็อาจจะช่วยในการตั้งวัตถุประสงค์หรือ intended use ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นNow is the right time to join. We're seeing a lot of partnerships between government, academia, and industry partners in helping support startups launch their innovations from Thai markets to worldwide. ห้ามพลาด 9 กันยายนนี้กับงาน Demo Day ที่จะพาท่านไปรู้จักนวัตกรรมจาก MedTech Entrepreneur ติดตามหลักสูตร Incubation โปรแกรมด้าน MedTech ที่เข้มข้นที่สุดของไทยผ่านวิทยากรชั้นนำได้เร็วๆนี้ MedVentures Incubation โปรแกรมโดยจุฬาลงกรณ์ University Technology Center